ครับในบทนี้เราจะมาดูถึงวิธีการเพิ่มสีโพลีกอนขึ้นมาจากซับทูเดิมผมจะลองเปิดฟังก์ชันของตัวโพลีกอนขึ้นมาให้ดูก่อนโดยการกดชิฟต์ที่คีย์บอร์ดแล้วก็ตัว F ให้สังเกตดีๆว่าตอนนี้ตัวชิ้นงานโพลีกอนเนี่ยมันยังเป็นสีเดียวกันทั้งหมดเลยครับและทีเนี้ยผมจะมาสอนวิธีการแบ่งสีตัวโพลีกอนพวกนี้ให้มันเป็นสีอื่นเพิ่มขึ้นทำไมต้องเป็นสีอื่นเพิ่มขึ้นเพื่อที่ว่าเวลาการทำงานมันจะได้ง่ายขึ้นอย่างเช่นว่าแบ่งในส่วนของขาสุนัขให้มันเป็นอีกสีหนึ่งไม่ว่าจะเป็นขาไหนก็ตามหรือว่าแบ่งส่วนหัวสุนัขอีกทีหนึ่งก็ได้เพื่อที่ว่าเวลาทำงานมันจะได้ทำงานในส่วนของเฉพาะจุดได้ง่ายขึ้นนะครับทีนี้มาดูวิธีทำกันเลยอย่างแรกต้องใช้เมนู Marking นะครับอันนี้สอนไปแล้วโดยการกด Control แล้วก็เลือกที่เมนูด้านซ้ายบนนะครับเลือกในส่วนของลัสโซ่แล้วก็คลิกคลุมพื้นที่เข้าไปมันจะปรากฏเป็นพื้นที่เงาดำที่เราเลือกไว้นะครับส่วนของเมนู Marking อันนี้ก็สอนไปแล้วเหมือนกันนะครับต้องถ้าจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูได้ครับแล้วทีนี้ให้เรากดคีย์บอร์ดตัวคอนโทรลแล้วก็ตัว W เห็นไหมครับสีของตัวชิ้นงานนะมันจะเปลี่ยนไปแล้วเป็นอีกสีหนึ่งทีนี้เรามาลองทำในส่วนของด้านอื่นกันดูในส่วนของหัวโดยการกดคอนโทรลแล้วก็เลือก Marking แล้วก็คุมไปทั้งหัวเลยแล้วทีนี้เราก็มาลองกดดูคอนโทรล W ก็จะเปลี่ยนเป็นสีอีกสีหนึ่งเช่นกันนะครับประโยชน์ของการใช้งานในส่วนของการเปลี่ยนสีโพลีกอนก็คือเวลาทำงานที่มีความซับซ้อนมากๆเนี่ยการแบ่งสีโพลีกอนจะเป็นส่วนสำคัญพอสมควรเพราะว่ามันจะทำให้การทำงานง่ายขึ้นแล้วก็ไม่ซับซ้อนเวลารวมกับส่วนอื่นๆและหากทำแบบเดิมโดยการเลือกคลุมที่ขา Marking ที่ขาแล้วก็เลือกคอนโทรล W เห็นไหมครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งสรุปตอนนี้ในชิ้นงานเนี่ยมีแล้ว3สีและในส่วนนี้ก็ผมขอจบไว้เท่านี้ก่อนครับ